สวัสดีครับผมโน้ตจากสว i เซอร์แลนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์นะครับโดยเฉพาะไวน์แดงเวลาที่มันเลอะเสื้อเราเนี่ยมันซักออกยากมากๆทีนี้หลายคนนะครับเวลาที่เราต้องรินไวน์ให้เพื่อนก็ดีนะครับหรือว่าญาติก็ดีนะครับเราก็เลยกลัวมากๆที่จะทำไวน์หกจนเลอะเทอะไปได้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเผยเคล็ดลับนะครับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับถึงวิธีในการรินไวน์นะครับที่ริน100 ครั้งนะครับไม่หกเลยสัก100 ครั้งก่อนอื่นนะครับการรินไวน์เนี่ยมันมีข้อควรระวังอะไรบ้างอย่างแรกนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือการจับขวดนะครับซึ่งเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าสตาฟที่ร้านนะครับเขาก็จะจับที่ก้นขวดนะครับแล้วก็เวลารินไวน์เนี่ยก็คือมันก็จะดูเท่แล้วก็ดูมืออาชีพมากๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บ้านเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่าการจับขวดเนี่ยเอาให้เราถนัดมือมากที่สุดซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็คือจะจับประมาณกลางๆขวดนะครับเพราะมันเป็นจุดที่จับแล้วคือน้ำหนักมันสมดุลกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรารินไวน์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างทะมัดทะแมงนะครับแล้วเราก็จะไม่เก้ๆกังๆมากครับอย่างที่2นะครับก็คือผมแนะนำนะครับก็คือให้วางแก้วไวน์นะครับที่โต๊ะนะครับก่อนที่เราจะรินไวน์เพราะเวลาที่เราอย่างสมมติเพื่อนเรานะครับยื่นแก้วมาให้เราแล้วเรารินให้เพื่อนเนี่ยมันมีโอกาสที่เฮ้ยมีใครเดินชนแขนนะครับหรือว่าข้อมือแบบเกิดกระตุกขึ้นมานะครับแล้วมันมากระแทกกับขวดไวน์ที่เรากำลังจะรินให้เพื่อนนะครับซึ่งทำให้แก้วเนี่ยมีโอกาสที่จะแตกหรือว่าหลุดมือแล้วก็ทำให้น้ำไวน์หกเลอะเทอะได้อย่างที่3นะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือเวลาเรารินไวน์นะครับก็คือพยายามรินไวน์นะครับโดยที่ขวดไวน์นะครับคอขวดเนี่ยก็คือไม่ไปพาดกับปากขวดนะครับด้วยความที่ปากแก้วนะครับปากแก้วไวน์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บางมากๆนะครับแล้วเวลาที่มันเกิดการกระแทกเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็คือมันมีโอกาสที่แก้วอาจจะบิ่นหรือแตกได้นะครับหรืออีกทีก็คือแก้วอาจจะล้มแล้วก็ทำให้ไวน์เนี่ยคือหกเลอะเทอะไปทั้งโต๊ะได้เลยทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนในการรินไวน์ตรงเนี้ยมันมีเคล็ดลับในการรินไวน์ไม่ให้เลอะเนี่ยง่ายๆเลยก็คือมันอยู่ที่ข้อมือหลายท่านนะครับเวลารินไวน์นะครับลงแก้วเสร็จปุ๊บก็คือจะยกขวดขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้น้ำไวน์เนี่ยหยดออกมาตามจากคอขวดไวน์ลงมาได้นะครับเคล็ดลับอย่างที่บอกก็คือเราต้องใช้ข้อมือเล็กน้อยนะครับรินเสร็จปุ๊บเวลารินเสร็จก็คือเราจะทำการบิดข้อมือขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันเป็นการเก็บน้ำไวน์ให้ไหลลงขวดกลับไปซึ่งวิธีการนี้จะทำให้ไวน์เนี่ยมันหยดออกมาน้อยลงเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาสาธิตกันเลยอันนี้นะครับเป็นวิธีการที่คนทั่วไปทำนะครับก็คือยกขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับสังเกตก็คือตรงนี้จะมีน้ำหยดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็ดออกนิดหนึ่งอย่างในร้านอาหารเขาก็จะมีผ้าขาวคอยเช็ดไว้ตลอดเวลาทีนี้เดี๋ยวผมสาธิตอีกวิธีการหนึ่งก็คือเรารินนะครับไวน์นะครับแล้วก็ตอนจบก่อนที่เราจะยกขวดขึ้นมาใหม่ก็คือเราจะทำการปิดข้อมือนิดหนึ่งนะครับนี่ยังหยดอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าน้อยลงเยอะมากนะครับก็เสร็จปุ๊บก็อย่าลืมถ้าใครมีผ้าก็เอาผ้าเช็ดไว้นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ถ้าเราฝึกดีๆก็คือจะช่วยให้เรารินไวน์โดยที่หกน้อยลงเยอะมากๆนะครับทีนี้ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของการรินไวน์เนี่ยสังเกตที่ผมรินไวน์นะครับก็คือปริมาณในการรินนะครับซึ่งปริมาณขนาดนี้นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันน้อยไปหรือเปล่านะครับเพื่อนจะด่าหรือเปล่าว่าเรางกไวน์นะครับแต่จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกมันเป็นปริมาณที่เหมาะสมมากๆที่เราจะสเวิร์ลแล้วให้กลิ่นมันออกมาเยอะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้ไวน์เนี่ยมีเวลาที่จะหายใจในแก้วนะครับเพื่อให้มัน develop ให้มันพร้อมสำหรับการดื่มมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมมาสาธิตนะครับถ้าสมมุติว่าเรารินไวน์ในปริมาณที่มันเยอะจนเกินไปนะครับว่าปัญหามันคืออะไรนะครับอย่างแก้วนี้นะครับเป็นไวน์ขาวเรารินขึ้นมาจนเลยความกว้างของกระป๋องแล้วนะครับทีนี้เวลาเราสเวิร์ลเนี่ยคือหัวมันจะหนักแล้วหัวมันจะหนักเพราะฉะนั้นเวลาเราสเวิร์ลมันจะมีความแบบแกว่งมีความไม่มั่นคงอย่างสูงมากแล้วโอกาสนะครับที่
มันจะกระชอกออกมานะครับแล้วหรือจะหกออกมาได้เนี่ยคือมันจะสูงขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ท่ามันก็จะไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะครับถ้าสังเกตเดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับผมจะมาสาธิตให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็คืออันนี้จะเป็นแก้วทรงเบอร์กันดี้นะครับอย่างที่บอกนะครับรินให้จนถึงปริมาณแบบประมาณความกว้างที่สุดของกระป๋องหรือต่ำกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ตอนจบก็คืออย่าลืมบิดข้อมือนะครับรินอย่างมั่นใจซึ่งส่วนตัวนะครับผมก็จะรินไวน์ประมาณนี้เลยเพราะว่าเวลาหยิบมาปุ๊บก็คือแก้วมันยังไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็เวลาสเวิร์ลคือเราแทบจะไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีโอกาสที่ไวน์จะกระชอกออกมาได้นะครับแล้วก็ในขณะที่กลิ่นนะครับมันก็ยังได้แบบเต็มที่เลยการปิดข้อมือตอนจบนะครับมันช่วยลดปริมาณในการที่ไวน์มันหกมาได้เยอะมากๆนะครับแต่นะครับถ้าใครอยากที่จะรินไวน์นะครับโดยไม่ต้องบิดข้อมือแล้วก็ริน100 ครั้งนะครับไม่หกเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับผมขอแนะนำนี่เลยนะครับเป็น Gadget Wine นะครับที่บ้านทุกบ้านนะครับควรจะต้องมีแล้วก็ที่ Swirl เราก็ใช้กันอย่างเป็นประจำเขาเรียกว่า Drop Stop นะครับจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมบางๆนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยก็คือเราห่อนะครับให้เป็นท่อกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะใส่ไปในขวดไวน์นะครับแล้วก็เวลาเรารินไวน์นะครับก็คือเรารินนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยไม่มีหกแม้แต่หยดเดียวแต่นะครับข้อควรระวังข้อสุดท้ายก็คืออย่ารินไวน์ตอนเมานะครับหรือว่าอย่าให้เพื่อนที่เมาแล้วรินไวน์ให้เรานะครับอันนี้อันตรายที่สุดแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามีไวน์อยู่ในแก้วทั้ง3 ใบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาดมกลิ่นนะครับเปรียบเทียบกันว่าไวน์ตัวเดียวกันนะครับในแก้วต่างทรงกันนะครับกลิ่นและรสชาติมันจะต่างกันขนาดไหนแก้วใบแรกนะครับเป็นแก้ว Glasswang The Precision นะครับที่รินไวน์ในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะครับแต่ Swirl เนี่ยยากมากๆนะครับกลัวหกมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเทลงแก้วใบกลางก่อนนะครับโอเคอย่างนี้ Swirl ง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ The Precision นะครับยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นไวน์ที่ให้กลิ่นชัดเจนมากๆเหมือนไม้บรรทัดเลยนะครับอันนี้เป็นกลิ่นของเชอร์รี่ชัดมากๆนะครับแล้วก็หอมมากๆเลยเป็นเชอร์รี่ที่ค่อนข้างสุกเลยทีเดียวนะครับใบที่2นะครับเป็น The Expression นะครับใบนี้จริงๆก็คือเหมาะสำหรับพวกไวน์จากบอร์โดคาร์บเนซาวิยองหรือว่าเมอร์โลนะครับหรือว่าพวกชีราสนะครับก็กลิ่นนะครับจะน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเชอร์รี่เนี่ยจะแบบออกเป็นซาวเชอร์รี่แล้วนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นแบบพวกเฮิร์บพวกสไปซ์เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีกลิ่นแบบอารมณ์แบบมีความเกมมี่ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ให้กลิ่นที่เยอะกว่าเยอะมากๆส่วนใบสุดท้ายนะครับเป็น The Aromatic นะครับซึ่งเป็นไวน์ที่เป็นแก้วไวน์นะครับที่เหมาะกับไวน์ที่ให้กลิ่นเยอะนะครับอย่างพวกพิโรนัวหรือว่าบาโรโรก็ดีนะครับอันนี้ก็เรารินไวน์ในปริมาณที่พอเหมาะเพราะฉะนั้นการสเวิร์ลก็จะง่ายมากโอ้ตัวนี้คือผลไม้จะดรอปลงไปนะครับแต่ว่ามันจะได้กลิ่นของอย่างอื่นนะครับพวกแบบอารมณ์ประมาณรากไม้นะครับหรือพวกสมุนไพรออกมามากขึ้นนะครับซึ่งถามผมก็คือตัวนี้กลิ่นมันจะออกแบบฟุ้งกว่าพริ้วกว่านะครับแล้วก็มีความคอมเพล็กซ์มากกว่าแก้วใบกลางน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งไวน์ขวดนี้นะครับก็คือเป็นไวน์จากหมู่บ้านที่ชื่อว่าซังอามัวนะครับในบูชูเล่นะครับทำจากองุ่นกาเม 100% นะครับสำหรับแก้วไวน์ที่ผมมักจะใช้ดื่มกาเมโดยเฉพาะระดับครูหรือระดับซังตามัวเนี่ยก็คือจะเป็นแก้วไวน์ตัวนี้นะครับก็คือ The Aromatic เพราะว่าไวน์เนี่ยคือมันให้แก้วมันให้กลิ่นไวน์ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือผลไม้เนี่ยมันมาเต็มๆอยู่แล้วสำหรับกาเมนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นอื่นๆนะครับที่มันออกมาชัดเจนมากกว่าและทำให้ไวน์ที่ค่อนข้างเฟรชและสดชื่นเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นมีคาแรคเตอร์มีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเรื่องแก้วไวน์นะครับและอยากรู้ว่ามันมีไหม
แก้วไวน์ใบเดียวนะครับที่สามารถดื่มได้กับไวน์ทุกประเภทนะครับแก้วไวน์ที่เป็น universal จริงๆนะครับก็คือสามารถไปติดตามคลิปเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ